จะเกิดอะไรขึ้นถ้าต่อยักษ์มี2 คน เดี๋ยววันนี้เรามาทำกับแคปคัทกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับวันนี้ผมมีเทคนิคการตัดต่อง่ายๆมาฝากครับทำให้ต่อยักษ์เนี่ยมี2 คนนะครับก็คือแยกร่างโคลนนิ่งออกไปนั่นเองนะครับอาจจะเป็นแฝดหรือว่าโคลนนิ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกกันแล้วกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมขอเรียกเป็นโคลนนิ่งแล้วกันเนาะสำหรับวิธีการทำกับแอป CapCut จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามในคลิปเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับแต่ก่อนจะไปดูการตัดต่อนะครับไปดูตัวอย่างการถ่ายทำคลิปก่อนแล้วกันนะครับครับการถ่ายคลิปก็ยืนถ่ายฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับก็เหมือน acting แล้วทำแบบสักพักหนึ่งหันไปมองเหมือนว่าเรากำลังเล่นกับอะไรที่มันว่างเปล่าอยู่นะครับแต่ว่าให้จำลองว่ามีคนอยู่นั่นเองเนาะแล้วก็นิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็ออกจากฉากไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อนะครับพอเปลี่ยนเสื้อเสร็จนะครับก็เข้ามาในฉากเลยนะครับก็ทำมาเป็นเหมือนกับมองอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำแบบกวนๆอะไรประมาณนี้นะครับก็กระโดดโลดเต้นอะไรแต่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับสำหรับข้อแนะนำในการถ่ายคลิปนะครับเพื่อนๆไปถ่ายกับฉากหลังที่เป็นสีคล้ายกันนะครับในตัวอย่างอาจจะมีเหลื่อมล้ำนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ให้เป็นคอนเซปต์ไปเนาะมาเริ่มกันเลยนะครับเข้าไปที่แอป CapCut ครับเปิดไปที่แอป CapCut นะครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่เราถ่ายมาเลยครับกดเพิ่มไปเลยจะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการคัดลอกคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตัดออกนะครับวิธีการคัดลอกนะครับกดที่คลิปวิดีโอนะครับเลื่อนไปหาคำว่าคัดลอกนะครับกดคัดลอกปุ๊บแบบนี้จะได้2 คลิปที่เหมือนกันนะครับจากนั้นเราจะเอาคลิปข้างบนลงไปอยู่ข้างล่างนะครับวิธีการนะครับก็ให้เพื่อนๆแตะพื้นที่ว่าง1 ครั้งแล้วไปที่คำว่า Overlay นะครับเลือกคลิปที่1นะครับแล้วเลื่อนไปหานะครับจะมีคำว่า Overlay ที่เป็นลูกศรไขว้แบบนี้กดเลยครับเขาก็จะได้คลิปที่มันชนกันลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราจะใช้งานนะครับสมมุติคลิปข้างล่างเราจะเอาเริ่มตั้งแต่กำลังเข้ามาแบบนี้นะครับช่วงนี้นะครับเราก็ไปที่คำสั่งแบ่งแยกนะครับปุ๊บข้างหน้ากดแล้วก็ไปที่ถังขยะนะครับก็จะเป็นการลบทันทีนะครับก็จะมาแบบนี้นะครับเราก็ดึงคลิปตัวนี้นะครับโดยการกดค้างนะครับแล้วก็ดึงไปข้างหน้าครับดึงไปให้มันชนข้างหน้าเลยลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับฟืบเข้ามาแบบนี้นะครับถ้ามันยังไม่พอดีนะครับเพื่อนๆกดค้างอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดึงไปให้สุดนะครับมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้จากนั้นเราก็เลื่อนไปตอนท้ายครับอาจจะตัดสักประมาณนี้แล้วก็แตะที่คลิปข้างบนแบ่งแยกนะครับแตะที่คลิปข้างล่างแบ่งแยกเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับก็คืออยู่ข้างหลังกดลบกดตรงนี้แล้วก็กดลบทันทีนะครับเราก็จะได้คลิปสักประมาณ17 วินาทีนะครับในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะถ่ายลักษณะแบบไหนหรือว่าจะ acting กับตัวเองลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็กดกลับนะครับมาอยู่หน้าแรกลักษณะแบบนี้ต่อไปเราจะให้2 คลิปนะครับมันมาอยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับวิธีการเราก็ใช้ลักษณะของการมาร์กนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ Overlay นะครับแล้วเลือกอันข้างล่างนะครับแล้วเลื่อนไปหาคำว่า Mark นะครับปุ๊บแบบนี้เลือกเป็นแบ่งฉากนะครับรอสักครู่หนึ่งเขาก็จะเป็นลักษณะแบบแบ่งบนแบ่งล่างเราใช้2 นิ้วนะครับในการหมุนลักษณะแบบนี้นะครับหมุนไปเลยแบบนี้นะครับเราก็ดึงมาครับเอาสักประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้เข้าฉากนะครับเสร็จแล้วเราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับลองเลื่อนดูครับ
มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ซึ่งเราจะทำยังไงให้มันค่อยๆเข้ามานะครับวิธีการก็คือใช้คีย์เฟรมเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับการใช้คีย์เฟรมเราก็ต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะครับเลื่อนไปจุดเริ่มต้นแบบนี้นะครับแล้วก็ไปแตะรูปคีย์เฟรมตรงนี้นะครับกดจึ๊บเข้าไปเลื่อนมาครับพอเลื่อนมาแล้วครับตอนนี้รู้สึกคนหัวขาดเราอยากจะปรับให้มันใช้งานได้เลือกไปที่คำสั่งมาครับแล้วก็ดึงออกมาเลื่อนไปอีกดึงออกมาอีกเลื่อนไปอีกดึงออกมาอีกนะครับเลื่อนไปดึงออกเลื่อนไปดึงออกแบบนี้ครับเลื่อนไปดึงออกไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะครับตรงไหนที่มันไม่ได้ออกไปเราก็ไม่ต้องดึงก็ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีมือออกมานะครับก็ดึงออกแบบนี้ครับดึงออกอีกครับให้มันพอดีมือขาดมาอีกประมาณนี้ตึ๊บมีกลับนิดนึงก็ได้ครับตึ๊บก็แค่นี้ครับไม่ได้มีอะไรยากเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับกด play ครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับหลังจากนั้นเพื่อเพิ่มความเนียนให้กับการเลื่อนเข้ามาในฉากเราก็จะไปปรับความเบลอของขอบนิดนึงนะครับก็มานี่เลยครับกดมาที่คีย์เฟรมตรงนี้ใช่ไหมครับไปเลือกที่คำว่า Mark นะครับเราก็จะดึงอันนี้นะครับเป็นการดึงเข้าดึงออกตรงนี้นะครับถ้าดึงออกมันก็จะเบลอนะครับดึงออกก็จะเบลอนะครับเขาก็จะลดความเข้มเขาเรียกว่าลดความแข็งของการเข้ามาในฉากนะครับประมาณนี้เนาะหลังๆมาก็ไม่ต้องนะครับอันนี้ก็คือแสงนะครับมันไม่เสมอกันนะครับแต่ว่าแนะนำถ้าเพื่อนๆไปถ่ายคลิปนะครับก็ให้พยายามใช้ฉากที่มีสีเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันเนาะก็เลยอาศัยแสงแล้วก็ทำเป็นคอนเซปต์ให้กับเพื่อนๆเนาะแบบนี้นะครับลองกดเครื่องหมายถูกต้องไปดูครับว่ามันเริ่มกลืนกันหรือยังนะครับเลื่อนมาปึ๊บนะครับมันก็จะไม่เป็นเส้นที่แข็งๆก็จะแบบค่อยๆเบลอๆเข้าลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหลังจากนี้ก็เอาไปปรับแต่งอาจจะใส่เอฟเฟกต์เป็นแสงสีเสียงอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ Export ออกไปนะครับวิธีการ Export นะครับเพื่อนๆด้านบนตรงนี้ขวามือของ iOS นะครับก็สามารถที่จะเลือกความละเอียดได้ถึง 4K นะครับเฟรมเรทอยู่ที่60เฟรมเรทนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตเป็น 1080p กับ30เฟรมเรทนะครับเสร็จแล้วก็กดที่ชี้ขึ้นมุมบนขวาตรงนี้เพื่อ Export ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่เสร็จกันแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำโคลนนิ่งหรือว่าการทำแฝดง่ายๆด้วยแอป CapCut นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เพื่อนๆมีความสุขกับการตัดต่อนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ